นี้แม่อยู่โรงเรียนนะคะแม่คิดถึงลูกป๋อมจังเลยอ่ะช่วงนี้เขายุ่งอะแม่ก็เลยมาไม่ได้นั่นน่ะสิอ่าต้องทำทั้งวิทยานิพนธ์แล้วก็ต้องสอนเด็กด้วยใช่ไหมตั้งใจสอนดีๆนะคะแล้วอีก4-5 เดือนมาเยี่ยมแม่แล้วกันมาแม่เมืองไทยนะแม่สบายดีนะสบายดีจ้าหมอบอกว่าแม่ไม่กินของมันไม่ได้แม่ก็ไม่กินน้ำพริกกับผักอืมก็ออกกำลังกายทุกวันวันเมื่อเช้าออกไปแล้ว200แม่พยายามทำ200ทุกวันเลยลูกจะได้อืมหายจากโรคตับอ้วนสักทีหมอนัดไปตรวจอีกประมาณหมอนัดไปตรวจวันที่8 ตุลาหมอบอกว่าคราวนี้คงดีขึ้นนะครับอืมโอเคครับแค่นี้นะครับ